สถานีรามันครับรามันโค้งฝั่งนู้นนะฮะไม่ได้โค้งฝั่งนู้นนะครับรามันครับรามันแม่เทรวมกันนะรออันนี้หมดก่อนแล้วกันเดี๋ยวเขาเก่งผมให้ได้กำหนดเวลาปล่อยครับ ออกจากสถานีรามันแล้วครับขบวนรถเร็ว171จากกรุงเทพอภิวัตรปลายทางสุไหงโกลก